สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมอคค่าและก็คาพูนะคะบอกว่าป๊าวันนี้หนูขอเข้าไปอยู่ใกล้ๆในบ้านด้วยหน่อยได้ไหมข้างนอกยุงเยอะจังเลยค่ะตอนเย็นป๊าเลยบอกว่าเข้ามาต้องนิ่งๆนะลูกห้ามกระดุกกระดิกนะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ให้เข้ามาอยู่ข้างในเด็กอยู่เลยนิ่งมากบอกว่าคาปูนิ่งๆไว้นะอย่าดื้อนะคาปูมอคค่าอย่าซนนะ